อุ้ยอีเมย์ไปลวกเห็ดหูหนูดำให้หน่อยดิหูหนูเห็ดหูหนูดำเห็ดหูหนูดำ ไอเดีย อยู่ในถังสีน้ำเงิน ไอเดียมาทันทีพุทธาฉัน ไม่ญี่ปุ่นก็ชอบมีกับเห็ดหูหนูดำ ใช่ อ๋อ ซอยอะไร ที่มันมีเมนูแบบผัดหมูผัดไข่อะไรอย่างเงี้ย แล้วไปไปแดกอีโน่ อะไรนะ จะหั่นหรือว่าจะเอาเป็น หั่นกันหั่นหน่อย ก็ได้ไปก่อนแค่นี้ก็พอ ๆหั่นแล้วเนาะ หั่นญี่ปุ่นเลยเอาไปอ่ะดูแล้วแหกปลาใช้เนยเลยยอดเกียร์นี่ดี จริงๆเนยเอามาผัดกะเพราได้ไหม ได้หมดเลย กะเพราหมูเนย เห็นไหมหอมไฟบ้านเขามันไม่แรงไฟบ้านเราหรอกไหม จากของเรามัน Amazing มันเดือดๆๆ โอ้ยโอ้ยหอมของโบตายไวลงเลย ดูจากควันแล้ว มึงน่าจะกำลังลำบาก หวานเยอะใช่ไหม ให้กูมีกลิ่นหอมเนยเอาเลย แล้วเราจะใส่ไข่ใช่ไหม ไม่จับแล้วก็หอมค่ะ อ่ะเราทำเนาะพอ จะหอมก็จะ ไม่ไปตามหาไข่มานะ มากไปนะ เอามันวางข้างบนหรือว่าห่อมัน อ๋อเอามันหย่อนลงไอตอน ตอนทอด กลาง โอเค ไม่ต้องหอม แหม่
มันจะอยู่ข้างในอ่ะโหมันจะเป็นอันนี้เลยว่ะน้องจับนี่เนี่ยอ๋อลืมไป คือมันจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆว่าแบบหนากรอบเป็นเหมือนกับเปลือกเลยเลยว่ะไปแล้ว5 นาทียัง ยังวะยังเนาะ ได้อยู่นะ ได้ใช่ไหมแล้ววันที่เราไปกินเสร็จแล้วนะ อยากให้ใส่เดี๋ยวพี่ป้าจะซื้อมาให้เอานะอ่ะนะ ใส่เด็กก็ไม่